แม้เวลาจะผ่านมามากกว่า21ปีแต่ก็มีภาพยนตร์สยองขวัญเพียงหยิบมือเท่านั้นที่จะเทียบชั้นความน่ากลัวของเรื่องนี้ได้เฮ้ยกลัวผีปะที่บ้านนี้มีผีมืดผีจะชอบออกมาให้เห็นอามรู้เหรอว่าผีอ่ะมันเป็นยังไงระวังเอาไว้ให้ดีนะเดี๋ยวจะเป็นผีที่สุดใจกินจะลูกพ่อสวัสดีทุกคนนะคะ Movie in Detail วันนี้ผมจะพาทุกคนย้อนรอยถึงความหลอนระดับตำนานกับคนผีปีศาจผมว่าสิ่งที่ทุกคนจำได้เกี่ยวกับภาพยนตร์เรื่องนี้คือบรรยากาศใช่ครับความน่ากลัวของมันคือบรรยากาศและการเล่าเรื่องที่ไม่ได้เน้นความหวือหวาเท่าไหร่แต่จะค่อยๆบีบคั้นเราด้วยอารมณ์มวลความกดดันที่มาจากเรื่องราวต่างๆเสียงปริศนาภายในบ้านเรื่องเล่าผีในบ้านจากปากของอามภาพหลอนจากอดีตของอุ้ยความแปลกและดูไม่ค่อยปกติของป้าบัวทุกเอลิเมนต์มันกดทับเราให้รู้สึกอึดอัดและบีบคั้นขึ้นเรื่อยๆกระทั่งนำไปสู่จุดไคลแม็กซ์ในตอนท้ายเรื่องที่สุดๆก็ภาพยนตร์เรื่องนี้จะสะท้อนให้เราได้เห็นถึงมุมมองไหนได้บ้างเดี๋ยววันนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังคนผีปีศาจเนี่ยเข้าฉายครั้งแรกเมื่อวันที่20กุมภาพันธ์ปีพศ2547คือ21ปีมาแล้วนั่นเองนานมากกำกับและเขียนบทโดยพี่มะเดี่ยวชูเกียรติศักดิ์วิรกุลจัดจำหน่ายโดยสหมงคลฟิล์มอินเตอร์เนชั่นแนลเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับผู้หญิงคนหนึ่งที่ชื่ออุ้ยซึ่งพ่อกับแม่เนี่ยถูกฆาตกรรมต่อหน้าเธออุ้ยก็เลยต้องมาอยู่ที่บ้านของป้าบัวแล้วก็ต้องดูแลหลานของป้าบัวที่ชื่ออามอยู่ๆไปอุ้ยก็เริ่มได้ยินเสียงแปลกๆไหนจะเรื่องผีพี่สุดใจที่อามเล่าให้ฟังจนนำไปสู่ความจริงที่ถูกเก็บซ่อนเอาไว้ในบ้านหลังนี้และแน่นอนเป็นธรรมเนียมเลยใครที่ยังไม่เคยดูภาพยนตร์เรื่องนี้ก็บอกเลยว่ารีบปิดคลิปผมแล้วก็ไปดูเลยตอนนี้เพราะว่าต่อจากนี้จะมีการเปิดเผยเนื้อหาของภาพยนตร์มาเริ่มกันที่ต้นไอเดียของมันอันนี้อ้างอิงจากที่พี่มะเดี่ยวให้สัมภาษณ์เอาไว้กับช่อง Viewfinder เมื่อปี 2023 พี่มะเดี่ยวเล่าว่าเขาได้แรงบันดาลใจมาจากเหตุการณ์สมัยเรียนมหาลัยคือตอนนั้นต้องไปอยู่บ้านเพื่อนที่แบบเป็นตึกแถวซอยเก่าๆเงียบๆเป็นเซตติ้งแบบในหนังเรื่องนี้เลยที่หน้าบ้านก็จะมีลูกกรงเหล็กคือเวลาที่เขาอยู่เนี่ยพี่มะเดี่ยวเขาบอกว่าชอบได้ยินเสียงก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กอยู่ในบ้านแล้วก็จะมีอยู่คืนนึงที่นั่งกันอยู่กับเพื่อนอยู่ๆก็ได้ยินเสียงโครมอยู่ที่ชั้นบนแต่พอขึ้นไปดูก็ไม่เจออะไรอันนี้นึกถึงซีนนี้ในหนังเลยที่3คนนั่งกินข้าวอยู่แล้วก็มีเสียงดังขึ้นอยู่ชั้นบนทีนี้มีวันหนึ่งเพื่อนพี่มะเดี่ยวเนี่ยออกไปข้างนอกปกติเขาก็จะทิ้งกุญแจไว้นั่นแหละแต่วันนั้นเพื่อนดันเอากุญแจไปแกก็เลยโดนขังอยู่ในบ้านแล้วฟ้าก็เริ่มมืดลงเรื่อยๆแล้วแกก็เลยไปนั่งอยู่หน้าบ้านตรงหน้ารั้วนั่นแหละเพราะว่ากลัวไอเหตุการณ์เหล่านี้เนี่ยก็เป็นสารตั้งต้นที่ต่อยอดมาเป็นบทภาพยนตร์เรื่องคนผีปีศาจที่เราได้ดูกันคือตอนแรกผมตั้งใจว่าจะตัดพาร์ทนี้ออกอันนี้หมายถึงทุกคลิปในคอนเทนต์ Movie in Detail เลยนะแบบไม่อยากให้มันเป็นแค่คลิปที่มาเล่าเรื่องภาพยนตร์เฉยๆเพราะตอนแรกผมคิดว่ายังไงคนที่มาดูก็น่าจะได้ดูหนังเรื่องนั้นมาแล้วหรือเปล่าแต่ปรากฏว่าก็มีส่วนที่ยังไม่เคยดูแต่ก็อยากมาฟังวิเคราะห์ด้วยเหมือนกันซึ่งจะเห็นว่าคลิปก่อนๆมันจะมีบางคลิปที่ผมไม่ได้เล่ารายละเอียดว่าอันนี้คืออะไรเงี้ยก็จะมีคนบอกว่างงเหมือนกันว่าสรุปอะไรยังไงก็เลยต้องมาคิดใหม่ว่าน่าจะยังใส่พาร์ทนี้เอาไว้อยู่แต่ก็แน่นอนว่าผมจะไม่ได้แตะละเอียดผมจะขอเล่าให้ฟังคร่าวๆแล้วกันให้ทุกคนได้รู้ที่มาที่ไปของเรื่องราวหนังเรื่องนี้เนี่ยเริ่มมาด้วยตัวละครที่ชื่ออุ้ยเนี่ยรอดตายจากเหตุการณ์ฆาตกรรมพ่อกับแม่ของเธอนางก็เลยต้องมาอยู่กับป้าบัวที่บ้านซึ่งที่นี่ป้าบัวแกก็เปิดเป็นโรงพิมพ์กลางวันก็จะมีคนงานเดินเข้าออกกันไปมาแต่ทีนี้ต้องมาอยู่เนี่ยเธอต้องทำหน้าที่เป็นพี่เลี้ยงให้กับน้องอามด้วยน้องอามคือหลานของป้าบัวแล้วมาวันแรกไอเด็กอามนี่ก็เล่าเลยเกี่ยวกับเรื่องผีพี่สุดใจแล้วก็จะชอบถามว่ากลัวผีไหมเชื่อเรื่องผีไหมอะไรเงี้ยก็บอกไม่เชื่อหรอกแต่ปรากฏว่าอยู่ๆไปก็เริ่มเจออะไรแปลกๆได้ยินเสียงแปลกๆเห็นเงาแวบไปแวบมาไหนจะป้าบัวที่ดูไม่ค่อยจะปกติสักเท่าไหร่แล้วก็ได้รู้ว่าจริงๆแล้วป้าบัวแกเป็นเจ้าทรงแล้วคนงานในนั้นก็บอกว่าแกเลี้ยงผีไว้ที่ชั้น4คือในหนังเนี่ยไอ้ปริศนาชั้น4จะมาแต่แรกเลยคือไม่ให้ขึ้นไม่ให้อยู่ไม่ให้ทำความสะอาดแล้วก็มักจะได้ยินเสียงกุกกักอยู่ข้างบนก็ต้องทนอยู่จนมีครั้งหนึ่งที่เงาของบุคคลปริศนาสะท้อนมาในทีวี
เช้ามาอุ้ยก็ไปหาป้าบัวเลยบอกว่าไม่อยากอยู่แล้วอยากไปอยู่ที่อื่นแต่ป้าบัวก็ถามกลับมาว่าพ่อแม่ตายยังไงลืมแล้วเหรอออกไปข้างนอกแล้วจะปลอดภัยได้ยังไงก็คือเป็นห่วงนั่นแหละแล้วแกก็บอกต่อว่าถึงที่นี่จะมีผีนะแต่อย่างเงี้ยเธอว่าคนกับผีเนี่ยยังไงมันน่ากลัวกว่ากันคือจังหวะนั้นป้าบัวแกเปิดทีวีข่าวไว้อยู่และในทีวีมันก็เป็นการรายงานข่าวเกี่ยวกับนโยบายเรื่องการปราบปรามยาเสพติดของรัฐบาลในสมัยนั้นแน่นอนอุ้ยเนี่ยคือตัวละครที่สื่อถึงประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากสิ่งที่เกิดขึ้นในสังคมตอนที่เกิดนโยบายนั้นพอได้ยินอย่างนี้อุ้ยก็เปลี่ยนใจไม่ไปละเพราะเธอกลัวว่าจะมีใครมาตามเก็บซึ่งหลังจากเหตุการณ์ฆาตกรรมพ่อแม่ของเธอเนี่ยอุ้ยก็มักจะเห็นภาพหลอนเป็นชายชุดดำมาหาทำให้เธอต้องกินยาอยู่เป็นประจำแล้วมาวันหนึ่งอยู่ๆป้าบัวแกก็ออกไปข้างนอกแล้วก็ล็อกบ้านทิ้งไว้ให้อุ้ยกับอาร์มอยู่กับ2 คนข้าวก็หมดกับข้าวก็ไม่มีจะทำอะไรกินก็ไม่ได้จังหวะนั้นตัวละครที่ชื่อไม้ก็เดินมาพอดีอุ้ยก็เลยขอให้ช่วยซื้อข้าวให้หน่อยแต่คุยไปคุยมาด้วยความกวนตีนหรืออะไรก็แล้วแต่ของอีตาไม้เนี่ยก็คือทะเลาะกันแล้วอีตาไม้นี่ก็เดินไปเลยแล้วทีนี้2 คนนี้ก็จะสารละวนกันอยู่ในบ้านหลังเนี้ยคือช่วงเนี้ยเป็นช่วงที่อุ้ยไม่ได้กินยาเพราะยามันหมดแล้วมันก็เริ่มมีเหตุการณ์แปลกๆทำให้อุ้ยไม่แน่ใจว่าสิ่งที่เกิดขึ้นอยู่ในบ้านเป็นโจรหรือเป็นผีหรือว่าเธอเห็นไปคนเดียวคือสถานการณ์มันก็แย่ลงเรื่อยๆแหละและสักพักอีตาไมก็น่าจะงัดบ้านเข้ามาช่วยอุ้ยกับอาร์มแต่พอจะออกไปปรากฏว่ามีคนเอาตู้มาตั้งปิดไว้ก็ออกไปไม่ได้แล้วอยู่ๆป้าบัวก็กลับมาอุ้ยกับป้าบัวเนี่ยก็ได้คุยกันแล้วอุ้ยก็พูดถึงเรื่องพี่สุดใจขึ้นมาอยู่ๆป้าแกก็สติแตกคือดูไม่เป็นปกติสุดๆหันไปคว้ามีดที่ทำพิธีเล่มยาวๆแล้วก็มาไล่ฟันคือช่วงนี้เป็นอะไรที่แบบน่ากลัวมากและท้ายที่สุดหนังก็ได้ย้อนให้เราได้เห็นถึงเรื่องราวในอดีตว่าป้าบัวนั่นแหละที่ฆ่าพี่สุดใจด้วยมีดเล่มนั้นแล้วก็ชำแหละศพอำพรางเอาไว้ในบ่อเกิดใต้บ้านในตอนจบคือทั้ง2 คนก็ออกมาได้นะครับแล้วก็ไปหาตำรวจอาร์มก็คุยกับจิตแพทย์ซึ่งจิตแพทย์เนี่ยสันนิษฐานว่าอาร์มกับอุ้ยมีอาการประสาทหลอนส่วนไม้เนี่ยโดนกักตัวไว้เพราะว่าอาจจะเข้าข้อหาบุกรุกแน่นอนไม่มีใครเชื่อในสิ่งที่อุ้ยเล่าให้ฟังว่าตัวเองเจออะไรมาบ้างเพราะว่าความจริงแล้วป้าบัวเสียชีวิตด้วยอุบัติเหตุทางรถยนต์ในวันนั้นตอน6 โมงเย็นเพราะฉะนั้นจากพยานหลักฐานแล้วสิ่งที่อุ้ยเล่ามามันเป็นไปไม่ได้เลยในเมื่อแกตายไปแล้วก็เป็นอันจบคนผีปีศาจซึ่งก็เป็นแมสเสจที่หนังได้ทิ้งท้ายเอาไว้ว่าตกลงแล้วผีในเรื่องมีจริงไหมและอีกแมสเสจที่ชัดที่สุดที่ผมจับได้นะก็คือบางทีคนอาจจะน่ากลัวกว่าผีอีกทีนี้ย้อนมาที่ชื่อเรื่องกันหน่อยคนผีปีศาจผมว่าสิ่งหนึ่งที่ทั้ง3 อย่างนั้นมีเหมือนกันก็คือด้านมืดความน่ากลัวความชั่วร้ายและเราจะสังเกตได้นะครับจากชื่อภาษาอังกฤษว่ามันคือคำว่า evil ตัวเดียวซึ่งอย่างที่ทุกคนรู้มันแปลว่าปีศาจและมันสามารถแปลได้ว่าเป็นความชั่วร้ายในเชิงศีลธรรมได้ด้วยซึ่งมันก็คือสับเซตที่ทั้ง3 อย่างนี้มีเหมือนกันนั่นเองและจะเห็นได้เลยนะครับว่าทุกตัวละครหลักเนี่ยล้วนมีปีศาจในใจของตัวเองทั้งสิ้นเริ่มตั้งแต่อุ้ยที่เห็นการฆาตกรรมพ่อกับแม่ของตัวเองและมีปีศาจเป็นชายชุดดำที่ตามเธอไปทุกที่ป้าบัวที่ฝังใจว่าพี่สุดใจเป็นปีศาจเพราะว่าชอบทำร้ายหลานตัวเองและตนนั้นมีหน้าที่ที่จะปกป้องหลานน้องอาร์มมีปีศาจตัวเดียวกันกับป้าบัวคือพี่สุดใจจากการถูกใช้กำลังทำร้ายร่างกายตัวของสุดใจเองผมมองว่าปีศาจของเธอก็อาจจะเป็นป้าบัวถึงแม้แต่ตอนที่ตายไปแล้วก็ตามเพราะว่าอาร์มเนี่ยบอกนะครับว่าพอย่าก็คือป้าบัวกลับมาบ้านทีไรพี่สุดใจก็จะหายไปจะเห็นนะครับว่าทุกคนล้วนมีปีศาจของตัวเองทั้งสิ้นมาที่ประเด็นเล็กๆคือฉากเนี้ยตอนที่แทงไปเนี่ยอวัยวะมันออกมาแบบในหนังเลยหรือเปล่าคำตอบคือออกมาแบบนี้เลยซึ่งน่ากลัวมากแต่ชินตาเหลือเกินสำหรับบุคลากรที่อยู่ใน ER ทีนี้ถ้าเราเดินไปเจอคนถูกแทงไส้ทะลักออกมาแบบเนี้ยเราจะทำยังไงได้บ้างอันดับแรกคือตั้งสติมองสถานการณ์ก่อนคือส่วนใหญ่เนาะเหตุการณ์ที่ทำให้เกิดบาดแผลชะกันขนาดเนี้ยมันมักจะเกิดจากการทำร้ายกันการทะเลาะกันเพราะฉะนั้นจะเข้าไปช่วยคนอื่นตัวเองต้องเซฟด้วยไม่ใช่เห็นเขาแทงกันปุ๊บวิ่งเข้าไปเลยเราไม่ใช่ซูเปอร์แมนมองก่อนเซฟแล้วค่อยไประหว่างนั้นก็อาจจะขอความช่วยเหลือจากคนรอบข้างหรือ call for help 1669 191อะไรโทรไปเลยเพราะว่าลำพังเราแค่คุมสติตัวเองยังแย่เลยขนาดบุคลากรทางการแพทย์ยังมีทีมเลยนะครับเพราะฉะนั้นการ call for help เป็นสิ่งจำเป็นและสิ่งที่เราทำได้ระหว่างรอทีมแพทย์นะครับก็คือ positioning
จัดท่าให้คนไข้นอนราบแล้วก็ชันเข่าขึ้นมา2ข้างหน่อยเพื่อให้หน้าท้องมันหย่อนจะได้ไม่ปวดมากพยายามให้เขานิ่งที่สุดจากนั้นถ้ามีผ้าก๊อซให้ใช้ผ้าก๊อซแต่ถ้าไม่มีใช้ผ้าที่สะอาดที่สุดที่หาได้ในตอนนั้นเลยเอามาชุบน้ำมันสไลด์หรือน้ำเกลือที่เราเอาไว้ล้างแผลนั่นแหละแต่ถ้าไม่มีซึ่งก็คิดว่าส่วนใหญ่คงไม่มีใครพกเหมือนกันก็ให้ใช้น้ำสะอาดเอาผ้าไปชุ่มแล้วก็คลุมลำไส้หรืออวัยวะที่มันโผล่ออกมาคุมให้หมดแล้วก็รอทีมแพทย์ห้ามดันกลับเข้าไปเด็ดขาดเพราะแรงเราอาจจะทำให้อวัยวะมันบาดเจ็บมากขึ้นแล้วก็เสี่ยงติดเชื้อด้วยอีกอย่างคือถ้าเราดันกลับไปแน่นอนมันไม่ได้อยู่ตามฟอร์มเดิมมันก็อาจจะไปกดเบียดเส้นเลือดบริเวณนั้นทำให้ลำไส้ส่วนอื่นถูกกดทับขาดเลือดได้นี่คือสิ่งที่พอจะช่วยได้ต่อมาคือฉากที่ผมขนลุกที่สุดคือป้าบัวนี่แกจะชอบบังคับให้อามกินตับแล้วก็บอกว่ามันบำรุงเลือดคือฉากนี้แม่งหลอนมากแล้วก็มีอีกฉากหนึ่งที่แกกระซวกที่สุดใจแล้วก็ยื่นตับออกมาแล้วก็บอกกินสิลูกพ่อคือแม่งโคตรน่ากลัวแต่เห็นอย่างนี้แกหวังดีนะเพราะว่ามันบำรุงเลือดจริงๆที่จะชวนดูคือธาตุเหล็กหรือไอรอนคือปกติแล้วมันจะมี2แบบคือฮีมกับนอนฮีมมันก็คือชื่อที่ใช้เรียกประเภทแร่ธาตุชนิดนี้นั่นแหละผมจะไม่พูดรายละเอียดเยอะแล้วกันเดี๋ยวนักศึกษาจะงงนักศึกษาว่ะ คือนับวันคลิปฉันจะกลายเป็นเลคเชอร์เข้าไปทุกทีก็ไอรอนหรือธาตุเหล็กมันเป็นอีกองค์ประกอบที่สำคัญของการสร้างฮีโมโกลบินเพราะฉะนั้นถ้าขาดปุ๊บการสังเคราะห์ซินเทซิสฮีโมโกลบินมันจะลดลงทันทีทำให้เกิดโลหิตจางถ้าโลหิตจางจากการขาดธาตุเหล็กเราก็จะเรียกว่า iron deficiency anemia บางทีเขาก็จะเรียกสั้นๆกันนะ iron dep ทีนี้ไอรอนที่บอกไปเนี่ยมันมีฮีมกับนอนฮีมใช่ไหมไอแบบฮีมเนี่ยร่างกายเรามันจะแอบซอร์บดูดซึมได้มากกว่าจะประมาณ 15-35% พวกนี้จะอยู่ในเนื้อแดงๆพวกตับพวกเครื่องในเลือดหมูเลือดไก่ซะเยอะส่วนนอนฮีมส่วนใหญ่จะอยู่ในพวกพืชผักใบเขียวอะไรพวกนั้นจะดูดซึมได้น้อยกว่าประมาณ 2-10% แน่นอนถ้าให้เราเลือกกินเราก็ต้องเลือกแบบฮีมใช่ไหมที่พวกเนื้อแดงพวกตับเครื่องในเพราะมันดูดซึมได้โดยตรงเพราะฉะนั้นในคนไข้ที่ไอรอนเดฟเราก็มักจะแนะนำให้เขากินพวกเนื้อแดงตับเครื่องในอะไรพวกนั้นแต่ในความเป็นจริงคนมันก็ต้องกินนะเนาะมันก็กินไปหมดนั่นแหละแต่ทีนี้บุคลากรเขาก็ต้องดูด้วยเนาะว่าคนไข้คนนี้มีโรคอื่นไหมเช่นโรคไตอะไรเงี้ยคนที่ไตฟังก์ชันมันไม่ได้แล้วอะจนถึงขั้นต้องจำกัดโปรตีนอันนี้ก็ต้องระวังเพราะว่าพวกเนื้อแดงตับเครื่องในโปรตีนมันเยอะแต่ใดๆก็คือต้องยกเครดิตให้ป้าบัวถือว่าแกมีความรู้ที่ต้องยกนิ้วให้เลยมาถึงอีกประเด็นหลักที่ภาพยนตร์สะท้อนให้เห็นก็คือสัญญาทางด้านการเมืองคือจากประสบการณ์ที่ได้ดูหนังสยองขวัญมาเนี่ยส่วนใหญ่มันก็จะวนๆอยู่ในแง่ของความเชื่อประเพณีวัฒนธรรมประวัติศาสตร์การวิเคราะห์เชิงจิตวิทยาเชิงการแพทย์ในแง่กฎหมายมนุษยวิทยาอะไรเทือกๆนั้นและเรื่องนี้มองเผินๆผมก็โอเวอร์วิวได้ประมาณนั้นแหละแต่ปรากฏว่าพอลองหาข้อมูลไปเฮ้ยมันมีนัยยะเรื่องการเมืองด้วยนี่หว่าซึ่งอันนี้ผมว้าวมากเลยนะเพราะมองจากหน้าหนังจากที่ดูมาเนี่ยผมไม่ได้สะกิดไปในทางนั้นเลยหรือทุกคนมองเห็นประเด็นนี้แต่ผมไม่เห็นวะเอาเป็นว่าพาร์ทนี้ผมจะไม่ชื่อบุคคลใดๆแต่จะพยายามเล่าให้ทุกคนฟังถึงหลายๆแง่มุมตอนที่รีเสิร์ชหาข้อมูลเนี่ยผมบังเอิญไปเจอบทความหนึ่งในวิกิพีเดียอย่าเพิ่งปิดคลิปผม คือจะบอกว่าที่อ่านในวิกิเนี่ยมันเป็นไกด์เฉยๆว่ามันมีประมาณไหนแน่นอนว่าผมไม่ได้เอาข้อมูลจากวิกิมาอ้างอิงแน่นอนเพราะมันไม่ค่อยน่าเชื่อถือใครมันจะเข้าไปแก้อะไรก็ได้คือผมก็ไปเจอในนั้นแหละเขาบอกว่าเหตุการณ์ฆาตกรรมพ่อกับแม่ของอุ้ยมันเกี่ยวข้องกับนโยบายปราบปรามยาเสพติดเมื่อปี2546ผมก็เลยลองไปหาต่อเนาะก็ไปเจอบทความสั้นๆเกี่ยวกับภาพยนตร์นี่แหละประมาณ 2-3 แห่งที่บอกว่าหนังเรื่องนี้สะท้อนถึงนโยบายนี้ในช่วงนั้นเช่นกันซึ่งมันคือนโยบายปราบปรามยาเสพติดของรัฐบาลที่เกิดขึ้นในช่วงกุมภาพันธ์ถึงเมษายนปี2546คือรัฐบาลในสมัยนั้นนะครับเขาก็กำหนดเป้าหมายไว้ชัดเจนเลยว่าใน3เดือนนี้เนี่ยจำนวนของผู้ค้ายาเสพติดจะต้องลดลงร้อยละเท่านั้นเท่านี้ผมขอเล่าคร่าวๆแล้วกันคือเขากำหนดมาเลยว่าแบบเดือนแรกลดกี่เปอร์เซ็นต์เดือนต่อมาลดกี่เปอร์เซ็นต์เหมือนเป็น KPI ที่กำหนดให้เจ้าที่รัฐปฏิบัติตามแล้วก็จะมีการกำหนดว่าจำนวนของผู้เสพที่เข้าสู่กระบวนการบำบัดจะต้องมีไม่น้อยกว่า 75% แบบมีลิสต์มาเป็นข้อๆเลยแล้วก็จะมีการกำหนดถึงรางวัลตอบแทนแล้วก็การลงโทษสำหรับเจ้าหน้าที่เช่นรางวัลก็คือตำแหน่งราชการรางวัลพิเศษการลงโทษคือการพ้นตำแหน่งการถูกสั่งย้ายอะไรประมาณนี้อีกสิ่งหนึ่งในแผนงานคือ blacklist หรือบัญชีดำ
ผมไม่แน่ใจนะว่าทางการเขาเรียกบัญชีดำไหมแต่ส่วนตัวคิดว่าน่าจะเป็นคำที่สื่อสมัยนั้นใช้ในการทำข่าวมากกว่าคือมันจะมีรายชื่อทั้งหมดเลยแต่ละจังหวัดของผู้ที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติดอยู่ในบัญชีดำนี้แล้วเขาค่อยจะไปตรวจสอบแล้วก็มาจับกุมช่วงนั้นก็มีผลงานมากมายที่คิดว่ารุ่นผมน่าจะเป็นรุ่นท้ายที่พอรู้เรื่องบ้างมันก็จะมีการจับผู้ค้ารายใหญ่ได้หลายรายมีผู้ค้ารายย่อยและผู้เสพจำนวนมากที่กลับตัวกลับใจแล้วก็มารายงานตัวกับรัฐก็ถือว่านโยบายนี้เนี่ยเป็นอีกหนึ่งนโยบายที่ประชาชนชื่นชอบแล้วก็ชื่นชมถึงความเด็ดขาดในการปราบปรามยาเสพติดซึ่งสมัยนั้นจับกุมได้เยอะมากนะครับนี่ก็เป็นด้านดีที่เกิดขึ้นแล้วก็บอกตามตรงว่าตอนนั้นผมเด็กอยู่และตั้งแต่ตอนนั้นถึงตอนนี้ที่ก่อนที่จะทำคอนเทนต์นี้นะสิ่งที่ผมพูดไปคือสิ่งที่ผมรับรู้มาตลอดว่ามันก็ดีนี่หว่าคือไม่แน่ใจว่าเป็นเพราะเด็กด้วยหรือเปล่าหรือว่าการนำเสนอข่าวในสมัยนั้นมันเป็นแบบไหนอาจจะเป็นสภาพแวดล้อมของตัวเองด้วยแหละที่รับรู้ข่าวมาในแค่ด้านเดียวแบบนั้นจนได้มาหาข้อมูลแล้วก็ได้รับรู้ถึงผลกระทบในอีกแง่มุมหนึ่งของประชาชนและสิ่งที่ผมจะเล่าให้ฟังต่อไปนี้เป็นความเห็นจากแง่มุมด้านสิทธิมนุษยชนเพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างในพาร์ทนี้ผมขอย้ำเลยว่าเป็นการเล่าให้ฟังถึงข้อมูลในหลายๆด้านและโปรดใช้วิจารณญาณเริ่มตั้งแต่คีย์เวิร์ดที่ว่าประกาศสงครามกับยาเสพติดแล้วก็จะมีการใช้คำว่าต่อตาต่อฟันมีการพูดในเชิงว่าเราต้องใช้ไอรอนฟิสกำปั้นเหล็กเราต้องเด็ดขาดแล้วก็ในคำประกาศเขาจะระบุว่าหากบุคคลใดกระทำความผิดเกี่ยวกับยาเสพติดให้ถือเป็นบุคคลที่เป็นภัยคุกคามต่อสังคมและประเทศชาติคือประชาชนส่วนใหญ่ก็จะมองว่ามันเป็นปัญหาที่ต้องเด็ดขาดถูกต้องแล้วแต่หลายฝ่ายทางด้านมนุษยชนเขาจะมองว่าคำประกาศเหล่านี้เป็นอะไรที่สื่อถึงความรุนแรงแล้วก็ไม่ค่อยเหมาะสมอันนี้เราก็ลองมองกันหลายๆมุมนะครับเรื่องต่อมาคือแบ็คลิสต์ที่รัฐจัดทำขึ้นอ้างอิงจากคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติเขาบอกว่าปรากฏในหลายพื้นที่ว่าหน่วยงานของรัฐเนี่ยดำเนินการทำแบ็คลิสต์โดยเรียกให้ชาวบ้านมาทำประชาคมก็คือมาประชุมกันแล้วก็เขียนชื่อใส่กระดาษแล้วก็หย่อนใส่หีบจากนั้นรัฐจะเอาไปจัดการต่อทีนี้สิ่งที่เกิดตามมาคือไม่ว่าใครจะเกลียดใครใครไม่ชอบขี้หน้าใครโดนใส่หมดเกิดการกลั่นแกล้งกันไม่ว่าจะระดับสังคมไหนมีทางที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติดจริงๆแล้วก็ไม่จริงหลายคนน่าจะคิดนะครับซึ่งผมเองก็คิดแบบนั้นว่าเฮ้ยแบบนี้รัฐก็ต้องตรวจสอบก่อนที่จะเอาชื่อเขาไปใส่ในบัญชีดำแต่ปรากฏว่าไม่ได้มีมาตรฐานที่เป็นสแตนดาร์ดเดียวกันในการตรวจสอบรายชื่อคือไม่ได้ตั้งอยู่บนพื้นฐานของพยานหลักฐานที่ชัดเจนพอเป็นแบบนี้คนที่มีชื่อแน่นอนว่าซวยผมไม่พูดถึงกรณีที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับยาเสพติดจริงๆแล้วกันแต่คนที่โดนกลั่นแกล้งเนี่ยมีซึ่งมันก็กระทบหลายๆด้านเช่นสังคมรังเกียจไม่คบค้าสมาคมถูกตีตาว่าเกี่ยวข้องกับยาเสพติดมีผลกระทบกับการทำธุรกรรมทางการเงินหน่วยงานต่างๆทำอะไรก็เหมือนมีชนักปักหลังมีป้ายแปะอยู่ว่าคนคนนี้ไปยุ่งกับยาเสพติดคือหลังจบยุครัฐบาลนั้นนะครับก็มีการตั้งคณะกรรมการอิสระขึ้นตรวจสอบซึ่งชื่อแม่งยาวมากเรียกสั้นๆว่าคตน.ปรากฏว่าช่วง3 เดือนนั้นพบคดีฆาตกรรมที่เกิดขึ้นพุ่งทะยานถึง 2,604 คดีมีผู้เสียชีวิตราวๆ 2,800 คนคือในรายละเอียดเนี่ยทุกคนสามารถหาอ่านได้ใน Google พิมพ์ไปก็น่าจะเจออยู่แล้วหรือจะดูที่ลิงก์ใน description ที่ผมแปะไว้ก็ได้ผมไม่ขอพูดดีเทลแล้วกันกลัวคลิปปิวเขาบอกว่าในรายชื่อแบ็คลิสต์เนี่ยคนที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับยาเสพติดจริงๆเนี่ยมีทั้งส่วนที่เป็นกลุ่มชาติพันธุ์บุคคลที่ฐานะไม่ค่อยดีแต่มีเงินทุนประกอบกิจการมีบุคคลที่เคยร้องเรียนหรือมีข้อขัดแย้งกับเจ้าหน้าที่รัฐมีบุคคลที่เป็นฐานเสียงหรือหัวคะแนนของพรรคการเมืองฝ่ายตรงข้ามกับรัฐบาลในขณะนั้นทีนี้ตอนที่ตรวจสอบชื่อคนในลิสต์ทางหน่วยงานรัฐเขาได้มีการออกหนังสือราชการเรียกคนที่มีชื่อให้มารายงานตัวอันนี้บอกก่อนว่าเป็นสิ่งที่อดีตสว.ท่านหนึ่งในสมัยนั้นเขาให้สัมภาษณ์เอาไว้เขาบอกว่าในหนังสือราชการเขียนเรียกตัวให้มาพบแล้วก็ระบุว่าถ้าไม่มาจะไม่รับรองความปลอดภัยอันนี้คือที่เขาบอกนะคือผมพยายามหาดูบอกตรงๆว่าอยากจะเห็นกับตาว่าเขียนแบบนั้นเลยจริงๆหรอแต่ตอนนี้ผมยังหาไม่เจอนะครับก็เลยไม่คอนเฟิร์มว่า 100% แค่ไหนแต่ก็เป็นสิ่งที่ท่านเล่ามาให้ฟังและที่นี้มีหลายเคสที่พอไปรายงานตัวตามที่รัฐเรียกแล้วขากลับโดนฆาตกรรมบางเคสก็หายสาบสูญนี่ก็คือสิ่งที่ได้ฟังมาจากอดีตสว.ท่านนี้เล่าให้ฟังด้วยส่วนหนึ่งอีกส่วนหนึ่งผมเห็นได้จากตามคอมเมนต์ตามบทความต่างๆที่เกี่ยวข้องเขาจะมีคอมเมนต์เนาะและอีกส่วนหนึ่งคือจากข่าวที่ได้อ่านมาเขาบอกว่ามันมีกรณีอย่างนี้และรัฐห
ให้เหตุผลถึงเคสเหล่านี้ว่าเป็นการฆ่าตัดตอนจากพวกเดียวกันเองแล้วมันก็มีการรายงานเรื่องการทำเกินกว่าเหตุของเจ้าหน้าที่รัฐที่ออกข่าวดังๆเลยก็คือเคสที่ตำรวจไประดมยิงใส่รถผู้ต้องหาที่กำลังหลบหนีทำให้เด็กชายอายุ9 ขวบที่นั่งอยู่ในรถเสียชีวิตแล้วก็จะมีทางการวิสามันและยัดข้อหามีเคสหนึ่งจากคำบอกเล่าของอดีตสวท่านนี้เขาเล่าว่าผู้หญิงคนหนึ่งอยู่ในแบ็คลิสต์และได้รับผลกระทบมากมายจากสังคมจากหน่วยงานต่างๆทำธุรกรรมอะไรก็ไม่ได้ทำมาหากินก็ไม่ได้สิ่งที่ได้คำตอบจากเจ้าหน้าที่คือตรวจสอบแล้วผู้หญิงคนนี้ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับยาเสพติดแต่เอาออกจากรายชื่อไม่ได้เพราะว่านโยบายของรัฐขณะนั้นยังไม่มีนโยบายให้นำออกเขาบอกว่าจะออกได้จากลิสต์ต้องเกิดจาก3 กรณีเท่านั้นคือเข้าเรือนจำ2 วิสามัน3 การเสียชีวิตแต่ผู้หญิงคนนี้ไม่ได้ผิดแต่ก็ไม่ได้เข้าเกณฑ์3 อันนี้ก็เลยต้องคาอยู่ในลิสต์แบบนั้นอันนี้ก็คือสิ่งที่ท่านอดีตสวเล่าให้ฟังซึ่งผมเองก็ไม่คอนเฟิร์มอีกเช่นกันเพราะผมไม่เห็นหลักฐานการแถลงการหรือว่าหนังสือประกาศของรัฐในสมัยนั้นเลยเอาจริงๆถ้าใครมีข้อมูลอะไรก็สามารถคอมเมนต์แชร์กันได้นะครับแล้วก็จะมีอีกความเห็นหนึ่งจากท่านคณบดีนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งเขาบอกว่ามาตรการที่รัฐทำมาเนี่ยอาจจะไม่ได้ตั้งใจให้ทำเช่นนั้นแต่ผลของมันทำให้เกิดปรากฏการณ์บางอย่างหน่วยงานด้านมนุษยชนเขาก็ออกมาตั้งคำถามนะครับถึงการกระทำของรัฐและนโยบายนี้ก็ถูกวิพากษ์วิจารณ์ว่าเป็นมาตรการแบบศาลเตี้ยของรัฐบาลซึ่งเหตุการณ์คล้ายๆกันนี้ก็เกิดขึ้นแล้วกับอีกประเทศใกล้ๆเราเมื่อไม่นานมานี้เองที่ผู้นำถูกออกหมายจับโดย ICC หรือศาลอาญาระหว่างประเทศในข้อหาก่ออาชญากรรมต่อมนุษยชาติจากสงครามการปราบปรามยาเสพติดคือเหตุการณ์นี้มีผู้เสียชีวิตแบบหลักพันคนเหมือนกันซึ่งความผิดฐานก่ออาชญากรรมต่อมนุษยชาติเนี่ยค่อนข้างเป็นข้อหาที่ร้ายแรงแล้วก็ไม่มีอายุความผมก็ไม่รู้เนาะ มันจะไปในเวไหนต่อไม่สามารถวิเคราะห์เรื่องนี้ต่อได้จริงๆเพราะว่าเกินความชำนาญความสามารถไปแล้วแต่เท่าที่อ่านมาเนี่ยเขาก็จะมีไครทีเรียมีเกณฑ์แหละไหนจะเรื่องอำนาจของ ICC ที่ต้องพิจารณาอีกว่าเอื้อมมาถึงประเทศไทยมากน้อยแค่ไหนซึ่งสิ่งเหล่านี้เป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนมากๆเอาจริงๆผมชั่งใจนานเหมือนกันนะว่าจะแตะประเด็นนี้ดีไหมบอกตรงๆว่ากลัว แต่นี่ก็เป็นอีกมุมมองหนึ่งด้านมนุษยชนที่ผมหยิบเอามาเล่าให้ฟังคือไม่ว่าคุณจะมองนโยบายนี้มองการทำงานของรัฐณตอนนั้นในแง่มุมไหนอันนี้ก็แล้วแต่วิจารณญาณของแต่ละคนกลับมาที่ภาพยนตร์ดีกว่าอย่างที่บอกนะครับว่าผมไปเจอบทความที่บอกว่าหนังเรื่องนี้เนี่ยสื่อถึงนโยบายนี้ในช่วงนั้นผมก็เลยพยายามหาบทสัมภาษณ์ที่พี่มะเดี่ยวเคยให้สัมภาษณ์เอาไว้ว่ามันมีการเมนชั่นถึงอะไรพวกนี้ไหมแต่ปรากฏว่าก็ไม่เจอเลยแต่พอมาลองดูภาพยนตร์เต็มๆอีกทีนึงเนี่ยผมก็คิดว่ามันมีหลายซีนเหมือนกันที่สะท้อนให้เห็นอีกแง่มุมหนึ่งของนโยบายนี้ซีนแรกที่จะพูดถึงก็คือซีนที่พ่อกับแม่ของอุ้ยถูกฆาตกรรมคือทั้ง3คนเนี่ยกำลังขับรถไปที่ไหนสักที่นึงนั่นแหละดูแล้วก็มีความกังวลในสีหน้าของทั้ง2คนเหมือนกันและในวิทยุก็เปิดข่าวเกี่ยวกับนโยบายปราบปรามยาเสพติดมีการพูดถึงการเพิ่มโทษและพูดถึงในแง่ของความกังวลในหลายฝ่ายว่านโยบายนี้เนี่ยมันอาจนำไปสู่ความรุนแรงในสังคมแล้วจู่ๆรถก็ยางแตกจังหวะนั้นเองที่มีชาย2คนขับมอเตอร์ไซค์มาพ่อก็เลยบอกให้แม่กับอุ้ยไปหลบในพงหญ้าอีตา2คนนี้ก็ทำทีจะมาช่วยพอพ่อตายใจปุ๊บก็ตะโกนเรียกให้แม่ออกมาแต่พอแม่ลุกขึ้นเท่านั้นแหละเสียงปืนก็ดังขึ้นอุ้ยยังคงหลบอยู่พวกนั้นก็เลยไม่เห็นเธอก็เลยหนีรอดมาได้คือตัวละครอุ้ยเนี่ยจะเรียกว่าเป็นภาพสะท้อนที่ชัดมากๆของผลกระทบที่ได้รับจากเหตุการณ์ต่างๆที่มันส่งผลมาจากนโยบายนี้เลยก็ว่าได้ไหนจะซีนนี้ที่อุ้ยไปบอกกับป้าบัวว่าอยากจะไปอยู่ที่อื่นเพราะว่าตอนนั้นเจอผีไงแต่ป้าบัวก็ไม่ยอมเพราะว่าเป็นห่วงระหว่างนั้นป้าบัวแกก็เปิดข่าวทิ้งเอาไว้มันก็จะเป็นเสียงข่าวดังอยู่ในแบ็กกราวด์เป็นการรายงานข่าวเกี่ยวกับยาเสพติดเขาก็จะพูดถึงคดีจับกุมที่ผลงานจับได้พุ่งสูงมากแต่ก็มีคดีฆาตกรรมที่พุ่งสูงขึ้นเช่นกันโดยที่เจ้าหน้าที่รัฐบอกว่าเป็นการฆ่ากันเองของกลุ่มผู้ค้ายาคือส่วนนี้มันก็จะมีตอนที่ตัวละครพูดด้วยเนาะมันก็เลยจะไม่ได้ยินชัดเจนทั้งประโยคแต่ผมก็จับได้ว่ามีการพูดถึงการจับแพะการทำหน้าที่ที่โปร่งใสของรัฐบาลและความเชื่อใจของพี่น้องประชาชนแล้วจังหวะนั้นป้าบัวก็หันไปบอกกับอุ้ยว่าฉันให้เธอไปไม่ได้หรอกอยู่ที่นี่เถอะถึงแม้ว่ามีคนบอกว่าที่นี่มีผีจากนั้นก็หันไปมองการรายงานข่าวเกี่ยวกับนโยบายนี้แล้วก็บอกต่อว่าอย่างเนี้ยนะเธอว่าคนกับผีเนี่ยยังไงมันน่ากลัวกันก็เป็นอีกเมสเสจของหนังที่สื่อได้ชัดเจน
ว่าจริงๆแล้วคนต่างหากที่น่ากลัวกว่าผีและไอ้เหล่าผีร้ายที่เกิดขึ้นก็ล้วนเกิดขึ้นจากมนุษย์ทั้งนั้นไม่ว่าจะผีอาฆาตผีพยาบาทผีที่ตายด้วยความเครียดแค้นก็ล้วนเกิดขึ้นจากการกระทำของมนุษย์ทั้งสิ้นประโยคนี้โค้ดมาจากที่พี่มาเดี่ยวเคยให้สัมภาษณ์เอาไว้แล้วก็จะชวนดูอีกซีนหนึ่งคือตอนที่อุ้ยลงมาขอลังกระดาษจะเอาไปใส่เสื้อผ้าและพี่น้อยก็หันไปบอกอีตาไม้บอกว่าไปหยิบให้หน่อยไม้มันก็ใช้อีกแล้วก็เดินไปแล้วพี่น้อยก็หันมาบอกกับอุ้ยว่าระวังหน่อยแล้วกันคราวที่แล้วเพื่อนมันมางัดหลังโรงงานเนี่ยพังหมดเลยป้าบัวแกจับได้ก็ไล่พวกมันออกอุ้ยก็เลยถามกลับว่าแต่ว่าคนเมื่อกี้เขาไม่ได้ขโมยด้วยนี่คะน้อยก็บอกว่าไปไว้ใจมันมากไม่ได้หรอกผมรู้สึกว่าซีนนี้เนี่ยเป็นการขยี้ประเด็นเรื่องการสเตอริโอไทป์การเหมารวมคือไม่ได้ไปทำอะไรผิดเลยแต่แค่รู้จักกับไอ้คนพวกนั้นน่ะเลยถูกเหมารวมจากสังคมว่าไม่น่าไว้ใจการเลเบลลิ่งการตีตาไม้เนี่ยถูกตาหน้าแปะป้ายจากสังคมแล้วว่าเป็นตัวอันตรายไว้ใจไม่ได้ทางที่ตัวเองไม่ได้ทำอะไรผิดเลยและสแคปโกดการจับแพะหรือแพะรับบาปคือไม่ได้หมายถึงจะต้องเข้าคุกอย่างเดียวนะครับถึงจะเรียกว่าแพะรับบาปมันคือการที่คนคนหนึ่งต้องรับกรรมจากการกระทำที่ตัวเองไม่ได้ก่อรับกรรมในที่นี้คือเช่นต้องแบกรับความโกรธเกรี้ยวของสังคมการกล่าวโทษของสังคมการตีตาเหมารวมต่างๆเป็นต้นทั้งที่ไม่ได้กระทำความผิดอย่างเช่นตัวละครของไม้ในเรื่องซึ่งถ้าให้เทียบแล้วไอการ stereotype labeling scapegoat ก็เป็นสิ่งที่มีอยู่ในรายงานว่าเป็นผลกระทบที่ประชาชนได้รับในช่วงที่เกิดนโยบายปราบปรามยาเสพติดในสมัยนั้นไหนจะซีนนี้ที่อุ้ยเผชิญหน้ากับเจ้าพ่อในร่างป้าบัวคือแม่งน่ากลัวมากอุ้ยก็ใส่เลยบอกว่าถ้าเจ้าพ่อศักดิ์สิทธิ์จริงอ่ะตอบมาสิใครฆ่าพ่อแม่หนูแล้วเจ้าพ่อนี่ก็สวนว่ามึงอย่ามาท้ากูนะกูไม่ช่วยคนถอยอย่างมึงหรอกนางก็เลยเถียงกับเจ้าพ่อไม่รู้มากกว่ามั้งคือถ้าให้เทียบถึงนัยยะทางการเมืองเนี่ยผมคิดว่ามันน่าจะสื่อถึงการที่หลายๆเคสใน 2,000 กว่ารายที่เสียชีวิตไปโดยไม่ได้เกี่ยวข้องกับยาเสพติดหรือไม่ได้ทำผิดอะไรเลยนั้นณตอนนี้เนี่ยหลายคดีก็ยังหาคนมารับโทษไม่ได้คือยังหาผู้กระทำความผิดไม่ได้นั่นเองและรัฐก็บอกว่าเป็นการฆ่าตัดตอนของพวกเดียวกันและซีนสุดท้ายที่อุ้ยให้ปากคำเสร็จทีวีมันก็เปิดทิ้งไว้ในห้องเลยนะมันก็เป็นการรายงานข่าวเกี่ยวกับนโยบายนี้รายงานถึงยอดผู้เสียชีวิตที่พุ่งสูงถึง 2,000 กว่ารายในช่วง3 เดือนและกล้องก็โฟกัสไปที่หนังสือพิมพ์ก็จะมีข้อความที่เด่นชัดบอกว่าดับอนาถรายวันมันก็คือข่าวที่รัฐบอกกับประชาชนว่าเป็นการฆ่าตัดตอนของพวกเดียวกันนั่นเองและในรายงานข่าวนะครับก็พูดถึงการคาดการณ์ว่าผู้เสียชีวิตนั้นเป็นเพียงผู้ค้ารายย่อยเป็นผู้เสพส่วนตัวเป้งๆนั้นยังคงลอยนวลมีการวิพากษ์วิจารณ์ถึงนโยบายของรัฐจากหลายฝ่ายว่าอาจเป็นเพียงการสร้างภาพลวงตาเพื่อคะแนนนิยมตรงนี้เน้นย้ำขยี้ถึงแก่นของเรื่องอีกว่าสิ่งที่เราเห็นมันคือสิ่งที่เราคิดว่าจริงแต่บางทีสำหรับคนอื่นหรือในความเป็นจริงแล้วมันก็แค่ภาพลวงตาที่ไม่มีอยู่จริงจะเห็นได้จากในเรื่องนะครับคือแน่นอนว่าเหตุการณ์ที่อุ้ยอาร์มและไม้ได้เจอเนี่ยในช่วงถ่ายเรื่องไม่ว่าตำรวจนักจิตคือไม่มีใครเชื่อพวกเขาเลยแต่สิ่งที่เป็นจริงตามพยานหลักฐานนั้นก็คือการเสียชีวิตของป้าบัวด้วยอุบัติเหตุและการฆาตกรรมของพี่สุดใจและตรงนี้เองการกระทำของป้าบัวที่ฆ่าพี่สุดใจเนี่ยเพื่อปกป้องหลานถ้ามองในแง่การตีความผมว่ามันอาจจะเป็นอีกนัยยะหนึ่งที่สื่อถึงการใช้อำนาจของใครก็ตามเป็นศาลเตี้ยในการตัดสินผู้อื่นโดยมองข้ามหลักมนุษยธรรมมาถึงพาร์ทที่ผมจะชวนมองถึงตัวละครแต่ละตัวและเป็นพาร์ทที่ผมชอบนะพอเวลาเรามองแยกทีละส่วนแบบนี้มันทำให้เห็นถึงเนื้อเรื่องเห็นรายละเอียดบางอย่างที่ซ่อนอยู่ในภาพยนตร์ได้ลึกขึ้นคือปกติถ้าวิเคราะห์หนังแนว psychological horror น่ะผมจะพยายามมองเหตุการณ์ในเรื่องให้เป็นวิทยาศาสตร์ที่สุดพยายามที่จะหาคำอธิบายในเชิงตรรกะมาซัพพอร์ตแต่บอกตรงๆว่าเรื่องนี้เนี่ยผมคิดว่าผีในเรื่องก็คงมีจริงคือมันเป็นความก้ำกึ่งที่หนังไม่ได้ให้คำตอบเราชัดเจนคาแรคเตอร์แรกที่จะพูดถึงคือพี่สุดใจ
จากในภาพยนตร์เนี่ยเราจะเห็นนะครับว่าเธอชอบทำร้ายร่างกายของอาร์มหนังไม่ได้บอกถึงสาเหตุแต่จากคำบอกเล่าของคนงานคือน้องอาร์มมันดื้อเอาแต่ใจและยิ่งเป็นเด็กที่มีปมเรื่องครอบครัวอย่างอาร์มแล้วแน่นอนว่าอาจจะมีปัญหาถึงเรื่องพฤติกรรมขาดความรักความเอาใจใส่สิ่งเหล่านี้ก็อาจจะตีความได้ว่าพี่สุดใจเนี่ยเป็นคนที่ความอดทนต่ำและมีความฉลาดทางอารมณ์ที่ค่อนข้างต่ำความฉลาดทางอารมณ์หรือ EQ มันคือความสามารถในการรับรู้ควบคุมแล้วก็จัดการอารมณ์ของตัวเองได้อย่างชาญฉลาดและเหมาะสมแต่พี่สุดใจนั้นรับรู้แต่ควบคุมไม่ได้แสดงออกผ่านพฤติกรรมที่รุนแรงและการทำร้ายร่างกายคือส่วนใหญ่แล้วคนที่ใช้ความรุนแรงมักจะเคยประสบมากับตัวคือเคยเผชิญหน้ากับพฤติกรรมเหล่านั้นไม่ว่าจะเป็นจากสถาบันครอบครัวการเลี้ยงดูสังคมในชุมชนสังคมในโรงเรียนกลุ่มเพื่อนทุกอย่างล้วนหล่อหลอมมาจนเกิดพฤติกรรมความรุนแรงได้ทั้งสิ้นและแน่นอนว่า violence นั้นมีโอกาสส่งต่อได้ต่อมาคืออาร์มเนี่ยเราจะทราบสเตตัสได้นะครับว่าเขาไม่ได้โตมากับพ่อแม่เพราะว่าพ่อกับแม่หรือลูกของป้าบัวนั้นหนีออกจากบ้านไปแล้วก็ทิ้งอาร์มไว้กับป้าบัวแล้วก็ต้องอยู่กับพี่เลี้ยงที่ชอบทำร้ายร่างกายอีกทีนี้เราจะมาลองไล่ทรมาทางใจของอาร์มอย่างแรกแน่นอนว่าคือการขาดความรักจากพ่อแม่ถือเป็นอีกหนึ่งทรมาทางใจของอาร์มที่หนักหนามากๆและในส่วนของป้าบัวที่แน่นอนว่ารักหลานแต่ด้วยธุรกิจลงพิมพ์งานร่างทรงต่างๆคือเกือบ2 ชั่วโมงในหนังเนี่ยเราไม่เคยเห็นป้าแกมานั่งจับเข่าคุยเล่นกับอาร์มเลยนั่นทำให้ทรมาทางใจของอาร์มนั้นเป็นแผลที่เวอะมากขึ้นประเด็นนี้เนี่ยนอกจากเรื่องเล่าแล้วเราจะเห็นได้จากซีนนี้ในช่วงแรกของหนังคือตอนที่พี่น้อยพาอุ้ยมาเจอน้องอาร์มคืออาร์มเนี่ยกำลังนั่งดูทีวีอยู่ตั้งอกตั้งใจมากน่าจะเป็นการ์ตูนเรื่องสุดสาครก็จะมีเสียงเด็กคนนึงบอกว่าเดี๋ยวลูกจะออกไปหาพ่อก่อนสักคืนลูกจะไม่ทิ้งแม่ไปนานหรอกแล้วลูกก็จะพาพ่อกลับมาหาแม่ด้วยคืนนี้ขอนอนหนุนตักแม่หน่อยนะในทีวีก็พูดอย่างนี้คือมันเหมือนเป็นการสะท้อนความรู้สึกของคาแรคเตอร์นี้เหมือนกันที่อยากจะพาให้พ่อกับแม่กลับมาอยู่ด้วยกันอยากจะไปหาพ่ออยากจะขอหนุนตักแม่มันอาจสื่อถึงการโหยหาความรักจากพ่อกับแม่ของอาร์มต่อมาคือทรมาที่ต้องอยู่กับพี่เลี้ยงที่ก็ไม่ชอบอาร์มสักเท่าไหร่ทำลายร่างกายอีกทั้งด่าทั้งตีจับขังเอาไว้ในห้องน้ำตามตัวของอาร์มเนี่ยจะเห็นได้เลยนะครับว่ามีแต่แผลเต็มหลังไปหมดแล้วมันจะมีอีกซีนหนึ่งนะครับที่อุ้ยกับอาร์มอยู่ในห้องกำลังแอบป้าบัวที่สติแตกถือมีดมาไล่ฟันอยู่อุ้ยก็บอกว่าเดี๋ยวพี่จะไปล่อป้าบัวแล้วก็ให้อาร์มไปเอายาให้หน่อยที่มันอยู่ชั้นบนน้องอาร์มก็สายหัวเลยไม่เอากลัวผีอุ้ยก็เลยบอกว่าให้คิดซะว่ามันเป็นภาพหลอนแล้วมันจะทำอะไรเราไม่ได้แต่อาร์มสวนกลับมาทันทีเลยว่าทำได้สิแผลพวกนี้ไม่ใช่แค่คุณย่านะที่ทำตรงจุดนี้เราจะรู้ได้เลยนะครับว่าป้าบัวเองก็ทำร้ายอาร์มเช่นกันนี่ก็เป็นอีกทรมาหนึ่งที่โดนคุณย่าทำร้ายอันต่อมาคือภาพความรุนแรงที่อาร์มได้เห็นตอนที่ย่ากระซวกพี่สุดใจนี่ก็เป็น psychological trauma ทั้งหมดของอาร์มที่ผมกรุ๊ปเอามาเล่าให้ฟังซึ่งแน่นอนว่ามันมีผลกระทบต่อพฤติกรรมความนึกคิดของเด็กคนนี้ทั้งสิ้นและทุกคนก็นิยามตัวเขาว่าเป็นเด็กดื้อเด็กแสบการจะอยู่กับอาร์มเนี่ยต้องใช้ความอดทนทีนี้มาถึงสิ่งที่บางคนอาจจะมองนะครับว่าอาร์มนั้นเกิดกลไกทางจิตทำให้ลืมเหตุการณ์การฆาตกรรมของพี่สุดใจซึ่งตอนแรกผมก็คิดอย่างนั้นแต่พอมาไล่ดูดีๆแล้วมันมีซีนหนึ่งที่อาร์มบอกกับพี่อุ้ยว่าถ้าทำไม่ดีกับอาร์มระวังเป็นเหมือนพี่สุดใจนะไหนจะตอนที่คุยกับจิตแพทย์ตอนท้ายเรื่องอาร์มบอกชัดเจนว่าหลังจากนั้นก็คือหลังจากเหตุฆาตกรรมเขาก็ยังไม่ไปไหนคอยมาทำร้ายอาร์มตอนที่คุณย่าไม่อยู่ถึง2ซีนนี้จะเป็นคำพูดที่ดูก้ำกึ่งแต่มันค่อนข้างจะเอ็นเอียงไปในแง่ที่ว่าอาร์มนั้นไม่ได้ลืมเด็กคนนี้ยังคงจำได้ทุกอย่างว่าพี่สุดใจถูกย่าฆาตกรรมและหลังจากนั้นก็เริ่มเห็นผีพี่สุดใจที่เป็นตัวแทนของความชั่วร้ายและปีศาจสำหรับอาร์มทั้งตอนมีชีวิตและตอนที่ตายไปแล้วและซีนนี้ที่อาร์มยืนมองป้าบัวอยู่และผีพี่สุดใจก็มาด้านหลังพร้อมกับพูดว่าเพราะแกคนเดียวนี่อาจจะเป็นอีกมุมหนึ่งที่สื่อถึงความรู้สึกผิดของเด็กคนนี้ที่ไม่สามารถป้องกันเหตุการณ์เลวร้ายนี้ได้มาถึงอุ้ยชัดเจนว่าเป็นผลกระทบจากเหตุการณ์ที่เป็นผลพวงมาจากนโยบายปราบปรามยาเสพติดในสมัยนั้นผมจะไม่บอกแล้วกันว่าอุ้ยหรือตัวละครอื่นเป็นโรคอะไรเพราะมันฟันธงไม่ได้นอกจากในหนังจะบอกชัดเจนว่าเป็นโรคนั้นโรคนี้อันนั้นนะผมจะพูดถึงตัวโรคให้ฟังกันว่าเทียบกันแล้วมันเป็นยังไงถ้าให้เราพูดถึงทรมาทางใจจาก traumatic event ก็คือเหตุการณ์ฆาตกรรมพ่อและแม่ของเธอนั่นส่งผลให้อุ้ยเกิดความหวาดระแวงเกิดความกลัวคนจะมาตามเก็บและไอ้แผลทางใจนี้ก็ทำให้อุ้ยได้เห็นภาพหลอนเป็นชายชุดดำที่เคยฆาตกรรมพ่อแม่ของเธอและผมขอแตะยานี้นิดนึงไอ้กระปุกที่อุ้ยกินน่ะเราจะเห็นได้จากฉากนี้นะครับว่ามันลงท้ายด้วย10 แปมลงท้ายแบบนี้มันคือยากลุ่มแบนโซไดาซิปินหรือที่เราเรียกกันว่า
anti anxiety หรือยาคลายกังวลนั่นเองคือคนส่วนใหญ่ทั่วไปเขาจะรู้จักกันในชื่อยานอนหลับแต่จริงๆแล้วการช่วยให้หลับได้มันเป็นแค่ผลข้างเคียงของยาไม่ใช่แอคชั่นโดยตรงของมันก็ยากลุ่มนี้ที่เราจะได้ยินกันบ่อยๆนะครับก็จะมีพวกไดอะซิแปมและลาซิแปมซึ่งอาการของอุ้ยเนี่ยถ้าเรามองแล้วหลักๆคือการเห็นภาพหลอนการฝันร้ายเห็นเหตุการณ์นั้นเหตุการณ์นี้ซึ่งความเป็นจริงแล้วยากลุ่มนี้ช่วยเรื่องคลายกังวลอยู่แล้วแต่เรื่องของ hallucination เนี่ยคือมันต้องใช้การบำบัดหลายอย่างร่วมกันและจริงๆแล้วยาที่ใช้เขาจะใช้อีกกลุ่มหนึ่งไม่ใช่กลุ่มนี้ทีนี้กลับมาที่อุ้ยคือมันจะมีซีนหนึ่งที่อุ้ยบอกว่าฝากซื้อยานี้หน่อยที่ร้านขายยาตามความเป็นจริงแล้วไอ้ยานี้เนี่ยตามกฎหมายของไทยเขาถือว่าเป็นวัตถุออกฤทธิ์ต่อจิตประสาทคือมันจะมีอยู่4ประเภทตามกฎหมายแต่ละประเภทเขาก็จะมียาบอกไว้เลยว่ายาตัวนี้เป็นประเภทไหนเพราะฉะนั้นเราจะไปหาซื้อเองตามร้านขายยาไม่ได้ถือเป็นยาที่ค่อนข้างอันตรายและคนมักจะใช้ผิดวัตถุประสงค์ผมไม่แน่ใจว่าสมัยนี้เปลี่ยนแล้วหรือยังนะแต่คิดว่าน่าจะเหมือนเดิมคือตามร้านยาจะไม่มีขายเลยเราจะได้ยาพวกนี้ก็ต่อเมื่อไปหาหมอและหมอสั่งจ่ายเท่านั้นหรือแกเห็นเพื่อนกินแกจะไปขอกินบ้างเพราะนอนไม่หลับอย่างเงี้ยไม่ได้นะต้องไปหาหมอนะและถ้าเห็นตามอินเทอร์เน็ตตามออนไลน์อันนั้นคือของปลอมของเถื่อนนอกจากจะกระทบต่อสุขภาพแล้วมีความผิดตามกฎหมายด้วยนะครับมาต่อที่ป้าบัวเรามาฟังสเตตัสของป้าบัวกันก่อนป้าเนี่ยพอสามีตายลูกก็หนีไปทิ้งน้องอาร์มไว้ให้ป้าเลี้ยงแล้วแกก็เริ่มไปหาเจ้าทรงหาไปหามาแกก็เป็นเจ้าทรงซะเองเปิดตำหนักมีคนมาหามากมายในหนังก็ทำให้เราเห็นนะครับว่ามีรูปภาพรูปปั้นและทุกอย่างมันจะออกเป็นเทพฝั่งฮินดูหมดเลยและไอสิ่งที่แกเรียกว่าห้องพระคือไม่มีพระเลยสักองค์และจากคำบอกเล่าของน้อยกับคนในโรงงานบอกว่าแกแม่นมากมีครั้งหนึ่งนะผัวอีแอวมันหายไปนางก็เลยไปหาให้ป้าบัวช่วยและเทพในร่างป้าบัวนี่ก็บอกอยู่ในบ้านนั่นแหละพอกลับไปก็ไปเจอศพหมกอยู่ในบ้านจริงๆเรื่องนี้ผมมอง2 อย่างคือป้าบัวไม่ได้มีร่างทรงอะไรหรอกเป็นกลไกทางจิตกับร่างทรงของป้าบัวคือเรื่องจริงเอาในแง่ไม่มีจริงก่อนคือจุดเริ่มต้นเนี่ยมันมาจากตอนที่สามีตายและลูกหนีคือเป็นทรมาทางใจที่หนักมากๆสำหรับป้าบัวแกก็แบกความทุกข์นี้ไปหาเจ้าทรงเพื่อปลดเปลื้องความเจ็บปวดต่างๆปรากฏว่าไปบ่อยๆมันทุกข์น้อยลงนี่หว่ามันเยียวยาฉันได้แกก็เลยหันมาเป็นเจ้าทรงซะเองเลยเพื่อที่จะได้หลบหลีกจากไอ้ทรมาต่างๆเหล่านั้นและในแง่จิตเวชแล้วโรคยอดฮิตคือเจอบ่อยในกลุ่มคนไข้ที่คิดว่าตัวเองเป็นร่างทรงก็คือโรค DID หรือ Dissociative Identity Disorder ที่ผมเคยพูดไว้ในคลิปที่แล้วกับวิเคราะห์ Body Shop 19ถ้าใครอยากฟังละเอียดย้อนไปฟังได้นะครับสรุปง่ายๆคือคนไข้มักจะมีทรมาทางใจบางอย่างที่ต้องการหนีจากมันก็เลยตัดสินใจสร้าง Identity หรือตัวตนใหม่ขึ้นมาแล้วก็สวมบทเป็น Identity นั้นราวกับว่าเป็นชีวิตใหม่คือถ้าในกรณีร่างทรงก็เป็นเทพต่างๆนานาที่เขาอ้างว่ามาลงตัวของตัวเองนั่นแหละจะเล่าให้ฟังมันมีสมัยที่ผมฝึกงานผมเคยไปฝึกที่โรงพยาบาลจิตเวชแห่งหนึ่งตอนนั้นก็ฝึก ER เนาะปรากฏว่ามีเคสหนึ่งญาติก็หามมาเลยมาจับมาส่งบอกว่าแกมีอาการคนไข้ก็เป็นคุณป้าคนหนึ่งอายุประมาณ 40-50 แกก็โหใส่ชุดสาลีมาเลยแบบป้าบัวเลยเครื่องหัวเต็มยศแต่งหน้าแบบเหมือนป้าบัวเดะคือตอนมาแกดูสงบเสงี่ยมเนาะผมก็ไปวัดความดันประเมินเบื้องต้นแกก็ดูปกติถามตอบรู้เรื่องแต่แกจะดูซึมๆหน่อยอยู่ไปสักพักแกก็ลุกขึ้นมาลำแล้วก็หันมามองตาโตเลยแบบจ้องเขม็งแล้วก็บอกว่ากูเป็นเจ้าแม่ทีนี้มาเรื่องละด้วยความที่เด็กด้วยตอนนั้นอยู่ปี 3ผมก็ยืนอึ้งกับเพื่อนทำอะไรไม่ถูกและพี่พยาบาลเขาก็เข้าไปจัดการเขาก็พูดยาอะไรไปสักพักเจ้าแม่ก็ออกเพราะว่าโดนฤทธิ์ยาไปคือที่เล่าให้ฟังไม่ได้จะเมคฟันกับอาการของคนไข้นะต้องขอโทษไว้ด้วยถ้าใครรู้สึกแบบนั้นผมแค่นึกถึงตัวเองแล้วแบบตลกเพราะผมแบบยืนตัวแข็งทื่ออยู่กับเพื่อนทำอะไรไม่ถูกทีนี้กลับมาที่ภาพยนตร์แล้วถ้าเทพในร่างของป้าบัวมีจริงผมว่าก็เป็นไปได้นะครับเพราะจากปากคนงานบอกว่าคนไปหาแกเยอะมากแกแม่นมากแต่แม่นขนาดไหนก็ยังไม่รู้แต่ที่แน่ๆผมคิดว่าถ้ามีจริงไอ้ที่อยู่ในร่างคงไม่ใช่เทพเพราะสิ่งที่เกิดขึ้นทั้งการฆาตกรรมทำร้ายน้องอาร์มจะเอาชีวิตอุ้ยกับไม้อีกสิ่งเหล่านี้ไม่ใช่สิ่งที่เทพพึงกระทำแน่นอนก็อย่างที่บอกนะครับว่าเรื่องนี้จะเรียกได้ว่าเป็น psychological horror ก็ไม่ผิดเพราะมันมีการเล่นกับจิตวิทยาของมนุษย์มีการทำให้เราสับสนว่าตกลงแล้วไอ้เรื่องนี้มันเรื่องจริงหรือเปล่าหรือตัวละครคิดไปเองซึ่งผมพยายามหาตรรกะเชิงวิทยาศาสตร์มาซัพพอร์ตอย่าง Body Shop 19เราสามารถมองได้เลยนะครับว่ามันอาจจะไม่มีผีเลยก็ได้แต่กับเรื่องนี้กระทั่งดูหนังจบหนังก็ไม่ได้บอกเราแบบเคลียร์คัทว่าสรุปแล้วผีในเรื่องนั้นมีจริงไหมเพราะทุกอย่างมันก้ำกึ่งมากแต่จากที่ผมลองหาทุกอย่างมาซัพพอร์ตแล้วตอนนี้ผมสรุปได้ว่าผีในเรื่องอาจจะมีจริงท
ทีนี้เรามาดูซีนผีหลอกแต่ละซีนกันเลยดีกว่าซีนแรกคือตอนที่ในบ้านนั่งกินข้าวกันอยู่3คนแต่อยู่ๆก็มีเสียงโครมครามอยู่ที่ชั้นบนซึ่งแน่นอนไม่มีใครอยู่ในบ้านนอกจากทั้ง3คนนี้ป้าบัวก็บอกสงสัยแมวมันเข้ามาแล้วมั้งก็ถ้าจะมองมุมนั้นก็มองได้เนาะแต่ตลอดทั้งเรื่องนี่คือไม่เห็นแมวสักตัวเลยนะหรือถ้ามองว่าเป็นผีก็สามารถมองได้อีกซีนต่อมาคือตอนที่อุ้ยล้างจานแล้วอาร์มก็ยืนอยู่ข้างหลังแล้วก็พูดเรื่องผีขึ้นมาจู่ๆอุ้ยก็ได้ยินเสียงแปลกๆดังมานางก็เลยหันไปดูอาร์มแต่อาร์มก็บอกว่าให้เงียบไว้เสียงผีอย่าไปทักคือถ้ามองว่าอุ้ยหลอนได้ยินไปเองมองแบบนั้นได้ไหมผมว่ามองได้เพราะเสียงที่เราได้ยินมันมาจากมุมมองของอุ้ยเพราะฉะนั้นถึงอาร์มจะบอกให้เงียบๆแต่เราไม่รู้ว่าอาร์มนั้นได้ยินไหมถึงได้ยินแล้วสิ่งที่อาร์มได้ยินเป็นเสียงแบบเดียวกันกับที่อุ้ยได้ยินหรือเปล่าหรือว่าน้องอาร์มได้ยินเพราะอุ้ยทักขึ้นมาเฉยๆเป็นจิตปรุงแต่งขึ้นมาถัดมาคือตอนที่อาร์มกับอุ้ยเล่นเกมแล้วเผลอหลับไปอยู่ๆอาร์มมันก็ตกใจแล้วก็เอามือปิดตาพี่อุ้ยแล้วก็หันไปมองประตูอุ้ยมองไปก็ไม่เห็นเจออะไรแล้วก็ดุน้องไปนางก็ลุกขึ้นไปปิดทีวีปรากฏว่าเงาที่สะท้อนออกมาเนี่ยมันคือผู้หญิงใส่ผ้าถุงแล้วก็เสื้อสีขาวยืนอยู่ด้านหลังฉากนี้มองจากอาการคือทั้งสองคนเห็นสิ่งนี้แน่นอนแต่เราก็ไม่รู้อีกว่าทั้งคู่นั้นเห็นสิ่งเดียวกันไหมแต่ความแปลกคือถ้าสมมุตินะถ้ามันคือสิ่งที่อุ้ยเห็นไปเองหรือไม่ใช่เรื่องจริงแล้วทำไมถึงเห็นเป็นผู้หญิงลักษณะเดียวกันกับพี่สุดใจทั้งที่ก็ไม่เคยเห็นหน้าค่าตากันมาก่อนต่อมาคือซีนที่ป้าบัวไล่ล่าอุ้ยคือในเรื่องชัดเจนแล้วว่าป้าบัวตายไปแล้วจากอุบัติเหตุก่อนหน้านี้แต่ถ้าป้าบัวในฉากเหล่านี้คือสิ่งที่คิดไปเองหลอนไปเองแล้วทำไมทั้งอาร์มทั้งอุ้ยทั้งไม้ถึงเห็นในสิ่งเดียวกันและซีนสุดไอคอนิกอย่างซีนนี้ในตอนท้ายที่อุ้ยกับอาร์มเข้าไปแอบในห้องน้ำและผีพี่สุดใจก็โผล่มาคือยอมรับเลยว่าแม่งน่ากลัวมากฉากนี้เนี่ยสิ่งที่เราเห็นเราไม่รู้ว่ามุมมองที่เห็นเนี่ยเป็นของอาร์มหรือของอุ้ยหรือเป็นของทั้งสองคนเลยเพราะฉะนั้นก็ฟันธงไม่ได้ว่าสิ่งที่ทั้งคู่เห็นคือผีพี่สุดใจเหมือนกันหรือเปล่าแต่ที่แน่ๆคือทั้งคู่เห็นอะไรบางอย่างแน่นอนจะเห็นได้เลยนะครับว่าถ้าไม่มีฉากที่ทุกคนเห็นป้าบัวเหมือนกันทั้ง3คนเนี่ยทุกซีนที่มีผีหลอกมันก้ำกึ่งหมดเลยว่าสรุปแล้วผีมีจริงไหมก็จากที่ผมได้เล่าให้ฟังทั้งหมดทั้งมวลนั้นคนผีปีศาจได้ทิ้งท้ายไว้ให้เราได้คบคิดต่อว่าสิ่งที่เราเรียกว่าผีนั้นมีอยู่จริงไหมและอีกแมสเสจสำคัญคือมนุษย์หรือเปล่าที่น่ากลัวกว่าผีโดยเฉพาะความอายุติธรรมในสังคมก็จบไปแล้วนะครับสำหรับวิเคราะห์เจาะลึกคนผีปีศาจเป็นหนังที่หลอนติดตามากๆดูกี่รอบก็ยังน่ากลัวผีไม่ได้โผล่มาตรงๆแต่ละจังหวะที่มันออกมาเนี่ยแบบเป๊ะล็อกอารมณ์คนดูอยู่หมัดเอาไปเลย100กะโหลกก่อนจากการผมขอทำความเข้าใจกับทุกคนก่อนแล้วต่อไปนี้ผมจะไม่พูดแล้วนะคือมีหลายคนบอกว่าแกเป็นหมอไม่แอบทำช่องหรือเปล่าคือจะบอกว่าผมไม่ใช่หมอผมจบพยาบาลมาแล้วก็เคยเป็นพยาบาลวิชาชีพก็เคยทำมาหลายฟิลเนาะทั้ง ICU ทั้งวอร์ดทั้งวิจัยทั้งบริษัทประกันคือทำมาแม่งหมดอะแต่ตอนนี้ไม่ได้เป็นแล้วพยาบาลต้องย้ำว่าตอนนี้ไม่ได้เป็นแล้วเพราะว่าไม่ไหวแล้วโอเคนะเข้าใจตรงกันนะฉันไม่ใช่หมอนะฉันไม่ได้มีเจตนาทำให้แกเข้าใจว่าฉันเป็นหมอนะ ก็สำหรับ Movie in Detail ครั้งต่อไปอยากให้ผมมาเจาะลึกภาพยนตร์สยองขวัญเรื่องไหนคอมเมนต์บอกกันได้นะขอบคุณทุกคนที่ดูมาจนจบคลิปสำหรับวันนี้ไปแล้วบ๊ายบาย